มีใครจะคิดไหมคะว่าสงครามเกือบปะทุครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อเมริกาไม่ได้เริ่มจากอาวุธไม่ได้เริ่มจากศาสนาแต่เริ่มจากเข็มทิศที่เพี้ยนกับต้นไม้ที่มีรังผึ้งอยู่3ต้นเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงปี 1839 และมีชื่อจริงจังมากว่า The Honey War ระหว่างรัฐมิสซูรีกับดินแดนไอโอวาในตอนนั้นแค่ชื่อก็ชวนงงแล้วนะครับสงครามน้ำผึ้งนะครับใช่ค่ะ แล้วถ้าเล่าย้อนกลับไป ต้นต่อมันเล็กมาก เล็กจนไม่มีใครคิดว่ามันจะลามได้ขนาดนี้ ย้อนไปปี 1816 รัฐบาลสหรัฐส่งนักสำรวจชื่อจอห์นซีซัลลิแวนไปลากเส้นแบ่งเขตแดน เครื่องมือหลักคือเข็มทิศแม่เหล็ก ซึ่งฟังดูปกติดีทุกอย่าง แต่ปัญหาคือเขาลืมปรับค่าความเบี่ยงเบนของสนามแม่เหล็กโลก เส้นที่ควรจะตรงไปทางทิศตะวันออก ค่อยๆเฉียงขึ้นเหนือทีละนิดแบบไม่มีใครสังเกต ฟังดูเหมือนความผิดพลาดเล็กๆแต่เดาว่ามันสะสมใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ผ่านไป 20 ปี เส้นนี้กลายเป็นเส้นที่ทุกฝ่ายจำไม่ตรงกัน แถมหมุดพรมแดนที่เคยปักไว้ก็หายไปตามกาลเวลา แล้วปัญหาก็มาแตกตรงคำเดียวในกฎหมายของมิสซูรีคือคำว่าแก่งของแม่น้ำเดมอยฝั่งไอโอวาบอกว่าแก่งที่ว่าคือแก่งใหญ่ในแม่น้ำมิสซิสซิปปีซึ่งคนยุคนั้นรู้จักกันดี แต่มิสซูรีบอกว่าไม่ใช่ ต้องเป็นแก่งในแม่น้ำเดมอยจริงๆ แล้วก็ส่งคนไปหาจนเจอแค่ระลอกน้ำตื้นๆ แต่ก็ประกาศว่านี่แหละคือแก่ง แปลว่าตีความเข้าข้างตัวเองเต็มๆเลยนะครับ ใช่ค่ะ ผลคือมิสซูรีขยับเส้นพรมแดนขึ้นไป กินพื้นที่ของไอโอวาไปเกือบ 2,600 ตารางไมล์ และตรงนั้นมีคนอยู่แล้ว กลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่า Harry Nation เป็นพวกบุกเบิกรักอิสระ ที่สำคัญคือพวกเขาไม่อยากอยู่กับมิสซูรี เพราะมิสซูรีเป็นรัฐทาส แถมไอโอวาเป็นดินแดนเสรี แถมภาษียังถูกกว่า อยู่ดีๆ จะถูกบังคับให้เปลี่ยนฝั่งแบบนี้ใครก็ไม่โอเคครับ ใช่ค่ะ ความตึงเครียดสะสมเรื่อยๆ จนถึงปี 1839 เจ้าหน้าที่มิสซูรีพยายามเข้าไปเก็บภาษี เมื่อชาวบ้านไม่จ่าย เขาก็เลยใช้วิธียึดทรัพย์ แต่ไม่ใช่บ้านไม่ใช่ที่ดิน เขาไปตัดต้นไม้ที่มีรังผึ้งอยู่3ต้น ต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคนั้นน้ำผึ้งคือของมีค่ามาก เป็นแหล่งความหวานหลัก เรียกได้ว่าเป็นทองคำเหลว งั้นการตัดต้นไม้แบบนี้มันเหมือนปล้นกันชัดๆเลยนะครับ ใช่ค่ะ ชาวไอโอวาโกรธมาก และเมื่อเจ้าหน้าที่มิสซูรีกลับมาอีกครั้ง นายอำเภอฝั่งไอโอวาก็จับตัวเขาทันที ตรงนี้แหละค่ะ เรื่องลุกลาม ผู้ว่าการมิสซูรีสั่งระดมกำลัง ฝั่งไอโอวาก็ไม่ถอย เตรียมรบกันจริงๆ แต่ภาพกองทัพที่ออกมากลับไม่ได้ดุเดือดอย่างที่คิด ฝั่งมิสซูรีขาดเสบียง หนาว หิว ต้องไปปล้นร้านค้ากันเอง ฝั่งไอโอวาหนักกว่า อาวุธไม่พอบางคนถือซ่อมพรวนดิน บางคนถือไม้กวนเนย และมีคนเอาเครื่องยัดไส้กรอกมาด้วย ส่วนของที่ขนมาเยอะที่สุดไม่ใช่อาวุธ แต่เป็นวิสกี้ถึง5เล่มเกวียน ฟังดูเหมือนเรื่องตลกแต่จริงๆมันอันตรายมากเลยนะครับ ใช่ค่ะ กองกำลังสองฝั่งไปจ่อกันที่ชายแดน อากาศหนาวจัด ก่อนที่กระสุนนัดแรกจะถูกยิง มีชายคนหนึ่งลุกขึ้นพูด เขาชื่อโทมัส แอล ทอนสัน เขาพูดว่าเราจะฆ่ากันเพราะที่ดินไม่กี่ไร่กับต้นไม้ที่มีรังผึ้งจริงๆเหรอ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนได้สติ สงครามถูกยุติ เรื่องถูกส่งให้ศาลตัดสินก่อนแยกย้าย ทหารมิสซูรีเอาซากเดียมาตั้งชื่อแทนผู้ว่าการทั้งสอง แล้วยิงระบายอารมณ์ ส่วนฝั่งไอโอวาก็ดื่มวิสกี้หมดเกวียนแล้วก็กลับบ้าน อย่างน้อยก็ไม่มีใครต้องตายเพราะสงครามนี้นะครับ ใช่ค่ะ ปี 1849 ศาลสูงสหรัฐตัดสินให้ใช้เส้นเดิม แม้มันจะเพี้ยน แต่เพราะใช้มานานก็ถือว่าถูกต้องตามกฎหมาย เรื่องนี้เลยเป็นบทเรียนว่าความผิดพลาดเล็กๆทางเทคนิค บวกกับอีโก้ของผู้นำสามารถพาโลกไปใกล้สงครามได้จริง และโชคดีที่ครั้งนี้สามัญสำนึกของคนธรรมดายังชนะความบ้าคลั่งได้ทัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ และเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องราวที่สนุกกว่าที่คิดจากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป